และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมหลาย ID หรือว่าฟาร์มแบบ AFK นะครับบางครั้งมือถือหรือคอมของเราเนี่ยต้องใช้ทำหลายอย่างและการเปิดเกมนานๆก็ทำให้เครื่องแหลกแบตหมดเร็วแล้วก็ใช้พื้นที่เยอะช่วงนี้ผมเลยลองใช้ LD Cloud ซึ่งเป็นเหมือน Cloud Phone ที่สามารถเล่นเกมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงแม้ว่าคุณจะปิดแอปล็อกหน้าจอหรือปิดคอมเกมก็ยังทำงานต่ออยู่บนคลาวด์สามารถเปิดได้หลายเครื่องพร้อมกันแล้วก็ควบคุมจาก PC หรือเบราว์เซอร์มือถือได้ง่ายๆซึ่งช่วยมากสำหรับคนที่ฟาร์มหรือเล่นหลาย ID ถ้าใครอยากลองเนี่ยผู้ใช้ใหม่สามารถสมัครผ่านลิงก์ของผมในคำอธิบายเพื่อจะลองใช้คลาวด์โฟน 6 ชั่วโมงในราคาเพียง $0.1 และยังมีส่วนลดพิเศษ 50% สำหรับผู้ชมช่องผมถ้าสนใจสามารถกดลิงก์ใน description ด้านล่างแล้วลองใช้ดูได้เลยโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของการทำดาเมจให้แรงที่สุดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของเศษเองนะครับไม่ใช่อาชีพที่ราบอสที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าช่วงนี้หลายคนนะครับย้ายมาเพื่อเล่นเศษในการ PVP นะครับแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเล่น PVE กันเนาะคลิปนี้นะครับก็เลยจะทำเป็นไกด์แนวทางนะครับในการเพิ่มดาเมจให้แล้วกันนะครับในส่วนอันดับแรกแล้วกันเนาะก็จะเป็นในส่วนของสเตตัสนะครับหลายคนเนี่ยนะครับก็จะมีการอัพเด็กอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆของผมผมไม่ได้อัพเด็กเลยนะผมจะอัพอินนะครับแล้วก็อัพลักนะครับซึ่งสกิลหลักที่เราใช้มันก็จะเป็นสกิลโบเนาะนะครับแล้วก็จะมีการวางพื้นตามท่าใช่ไหมเวลาที่เราล่าบอสคือคูลดาวน์ของโบนะครับตอนนี้มันเรียกว่ามันจะมีเพดานอยู่แล้วกันนะครับซึ่งผมไม่สามารถทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ละนะครับด้วยการที่variable cast time นะครับหรือว่าแบบพวกค่าตาการไล่อะไรพวกนี้มันเพิ่มไปมากกว่านี้ไม่ได้มันตันที่ 60% เนาะตรงนี้มันอยู่ที่ 0.37 ใช่ปะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสเตตัสให้ดูแล้วกันนะก็คือเป็นสเตตัสเป็น index นะครับก็คือเป็น in 99แล้วก็ dex 97เลยนะก็คือเอาแบบให้มันร่ายเร็วๆไปเลยดูดิมันจะลดเท่าไหร่กลายเป็น 0.36 นะครับคือการอัพค่าเด็กณตอนนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้คุ้มนะครับซึ่งจริงๆการอัพค่าเด็กเนี่ยนะครับคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้เพราะว่าหลายคนเวลาออฟแมวหรือว่าสเตตัสต่างๆมันจะมีตัวหลังอยู่แล้วนะครับตัวหลังของผมก็คือ61นะครับก็ได้มาจากการออฟแมวหรือว่าการเพิ่มสเตตัสเพิ่มเลเวลอะไรตรงนี้เนาะนะมันก็ช่วยตรงนี้อยู่แล้วนะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของสวมใส่เนาะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราใส่เซตอะไรนะถ้าเป็นเศษนะครับก็ใส่ฟาวเทนนะครับแล้วก็โลเป็นวอลเคลลี่ก็ได้นะครับในส่วนของชุดนะครับก็จะใส่เป็นสปินนะครับทีนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของอัตราค่าเจาะนะครับต้องบอกว่าเกมเนี้ยเจาะเวทกับเจาะกายมันจะห่างกันประมาณ3-1นะครับซึ่งมันก็จะไปอิงกับในส่วนของค่าเดฟด้วยนะครับก็คือ P เดฟกับ M เดฟจำไว้ว่ามันอยู่ที่อัตรา3-1แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าที่เป็น M เดฟนะครับ ignore M เดฟอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะหายากกว่านะครับเราควรจะหาค่า ignore M เดฟเนี่ยที่อาวุธนะครับให้ได้จากการที่เราลง TOC ต่างๆนะเห็นไหมมันจะมี ignore pdf อยู่ที่150นะครับ ignore pdf อยู่ที่แค่50ถ้าเกิดว่ามันตันสูงสุดนะแล้วก็ถัดไปนะครับก็คือจะเป็นพวกค่า MDK นะครับกับ PDK แล้วก็ PVE damage bonus นะเห็นไหมว่า PDK MDK นะครับมันจะให้เท่ากันนะครับส่วน PVE นะครับมันก็จะให้เท่ากันอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีค่าอินอีกอย่างหนึ่งเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธแล้วกันนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของค่าเจาะเหมือนเดิมนะครับคือในส่วนของค่าเจาะเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ที่หัวเหมือนกันนะสิ่งที่คุณควรจะทำเนี่ยนะครับก็คือพยายามหาค่าข้างล่างเนี่ยนะครับให้ได้ ignore mdef นะจากการที่เราเรียกว่ากดล้อแมวแล้วก็พยายามลองกดดูเล่นๆถ้าเกิดว่ามีหินอันนี้เหลืออยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสด้านบนเนี่ยนะครับพยายามให้ได้ wisdom นะครับในส่วนของอันที่มันไม่มี pve แล้วกันเนาะส่วนของค่าเจาะเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2ที่นะครับก็คือมีที่หัวนะครับกับที่หลังนะครับเห็นไหมว่ามันเป็นค่าที่หาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เป็นค่าที่สำคัญมากนะครับแล้วทีนี้ผมจะให้ดูในส่วนของแมวอื่นๆแล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวก็จะเป็น wisdom นะครับหน้าก็จะเป็น pve นะครับปากเป็น pve เนาะเสื้อเป็น PVE นะครับออฟแมร์ตรงนี้ก็เป็น Magic Boon นะครับที่พยายามเอาให้ได้ MDK แล้วกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นสเตตัสอินหรือเด็กอันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์อย่างของผมถ้าเกิดว่าให้มันเป็น MDK เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าอินมันบวก MDK เปอร์เซ็นต์น้อยแล้วก็ในส่วนของโลก็เป็น Stone Skin หรือว่าเป็น M Reduct อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะในส่วนของพระคลุมเนี่ยนะครับก็จะเป็นอินนะครับ3ช่องถ้าเกิดว่าทำได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วจะใส่รีดักก็ได้นะถัดมาส่วนรองเท้าก็จะใส่เป็นรีดักเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นแค่รีดักกับ Vitality นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Magic Boon นะครับที่พยายามหา MDK เปอร์เซ็นต์ให้ได้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเลดเกมช่วงหลังๆเนาะเพราะว่าสเตตข้างบนนี่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Magic Boon แล้วก็ MDK นะครับอันนี้ก็จะเป็น Wisdom นะครับที่พยายามหา MDK หรือว่าค่าเจาะให้ได้นะฮะแล้วอันนี้ก็จะเป็น PVE นะครับที่มี MDK ด้วยนะแต่ว่าอันนี้เป็น MDK ตัวเลขนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับก็คือในส่วนของ Middle เนาะผมพยายามจะอัพในส่วนของ Middle of Wisdom นะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยครับก็คือ M damage นะครับตรงส่วนนี้นะครับเราจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของ P reduction นะครับหรือว่า M reduction เลยนะครับเพราะว่าในตัวของเศษเองเนี่ยครับเขาจะมีสกิลที่เป็นสกิลกดอยู่แล้วซึ่งสกิลนี้มันโกงมากเลยนะเนี่ยสกิลนี้นะครับ Elemental Shield นะครับ
จะสร้างเกราะนะครับที่จะได้ P กับ M reduction 50% 5 วินาทีแล้วก็สกิลเนี่ยคูลดาวน์8 วินาทีนะครับคือสกิลเนี้ยสามารถที่จะใช้ได้แทบจะตลอดเวลาเลยจะมีแค่ช่วงหน่วง3 วินาทีเนี่ยที่คุณจะไม่มี control immune นะครับหรือว่าคุณจะไม่มีที่เรียกว่าreduction บวก 50% น่ะคือพอเวลากดแล้วอ่ะมันเด้งขึ้นมาเลยนะครับ 50%คุณสามารถที่จะเอาไปลงในส่วนของดันแมวได้นะครับเอาไปลง TOC ได้นะครับก็ทำให้ตัวเราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมี reduction แล้วนะฮะแค่นี้มันก็มากพอสำหรับการเล่นในส่วนของหน่วย PVE แล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะหาเพิ่มเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของ off mail นะครับในส่วนของอันที่เป็น P หรือว่า M reduction เนาะคุณสามารถไปหาได้ที่ off mail นะครับจริงๆตรงส่วนนี้มันก็จะมีในส่วนของการเสริมจากสกิลอยู่แล้วนะครับที่ได้ M damage reduction นะครับซึ่งเศษเองเนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่ถึกค่อนข้างมากนะครับแล้วก็การโบว์ใน PVP เนี่ยนะครับก็แรงแบบระเบิดอยู่แล้วเนาะทีนี้ผมจะให้ดูค่า ignore MDEF ผมนะครับ ignore MDEF ผมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่255นะครับแล้วก็เป็นค่า PVE damage bonus เนี่ยนะครับ872นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าค่าที่คุณจะเลือกเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าถ้ามีค่าอย่างเช่น wisdom นะครับหรือว่าค่า PVE เนี่ยคุณควรจะเลือกค่า PVE มากกว่า wisdom นะเพราะว่าเศษมันก็สามารถที่จะหา MDK จากตรงส่วนอื่นได้ด้วยเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของสกิลสักนิดนึงนะครับก็จะเป็น Fire Bolt Combo Lightning Bolt นะครับแล้วก็ Incase HP Recovery นะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Advanced Book นะครับ Dragonology นะครับ Double Cast นะครับอันนี้ผมจะอัพ Magic Rod ไว้ด้วยนะครับในการที่เราเล่นล่าบอสต่างๆเนี่ยเนาะเราสามารถที่จะกดเรียกว่าขวด SP ได้นะครับหรือว่ากดบูได้นะครับเวลาที่เราลงดันเนี่ยมันจะทำให้ตรงส่วนนี้นะครับเป็นตัวที่เราถึกมากขึ้นด้วยนะครับสามารถยืนจ่ายสกิลได้มากขึ้นนะครับถัดมาก็จะเป็น Rain Magic นะครับเอาไว้เด้ง SP เนาะแล้วก็เป็น Volcano นะครับก็คือพื้นต่างๆนะครับแล้วก็จะมี Free Cast 1นะครับแล้วก็จะอัพสไปไว้5นะครับเพื่อที่จะไปตีมอนธาตุลมเนาะเวลาล่าบอสนะครับถัดมาก็จะเป็น Spirit Devastation นะครับตรงส่วนนี้ที่ผมบอกว่ามันจะเพิ่ม M Damage Reduction 20% ด้วยนะแล้วก็เป็น M Damageบวก 10% ด้วยนะครับสกิลนี้ถือว่าโกงมากนะเอาตามตรงมันทำให้เศษนะครับถึกมากกับพวกวิหรือว่าเศษด้วยกันเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มดินน้ำลมไฟนะครับแล้วก็ Elemental Insight นะครับแล้วก็ Elemental Shield นะครับแล้วก็ Physic Wave นะครับอัพไว้เพื่อที่จะเคลียร์มอนเวลาที่เราไปลงดันเนาะมันสามารถที่จะตั้งสกิลไว้แบบนี้ได้นะที่ผมตั้งนะเอาไว้ลงดันเนี่ยเอาไว้เคลียร์มอนที่มันเป็นหมู่นะครับมันช่วยได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ใช้ฟาร์มก็ได้นะสกิลนี้ก็ไปตั้งฟาร์มได้ปกตินะครับแต่จะต้องเปลี่ยนเซตชุดนิดนึงเนาะซึ่งสกิลตรงนี้นะครับมันเพียงพอแล้วนะครับสำหรับที่เราจะเล่น MVP นะครับหรือว่าล่าบอสลงดันต่างๆเนาะอันนี้ผมแนะนำว่าให้ตั้ง Elemental Shield นะครับไว้ทั้ง2หน้าแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเผื่อว่าเรากดตัว E พลาดนะครับคือสกิลนี้เป็นสกิลที่สำคัญจริงๆนะแล้วก็ผมจะตั้งพื้นดินพื้นไฟอะไรอย่างนี้ไว้เนาะแล้วก็เป็น Physic Wave นะครับส่วนโบว์นะครับก็ปรับเอานะครับแล้วก็อาจจะใส่ในจี้โคหรือไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นตัวที่ทำให้รับดาเมจของเราเหมือนกันนะครับถัดมานะครับมาดูในส่วนของการ์ดละกันนะครับการ์ดเนี่ยที่ส่วนที่จะเน้นน่ะคือมันจะมี Elder Willow กับหนูนะครับซึ่ง Elder Willow เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันบวกอินเนาะแล้วก็สิ่งที่มันได้เนี่ยก็คือ Variable Casting Time นะครับแต่ว่าหนูเนี่ยนะครับคือมันได้ MTK PTK เลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าหนูดีกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของอินน่ะมันไม่ได้เพิ่ม MTK เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะแรกๆเนี่ยนะครับก็ไปเพิ่ม MDK ตรงๆไปเลยก็จะดีกว่านะครับในส่วนของหัวนะแล้วก็ประดับนะครับพยายามทำการ์ดเวทให้ได้นะครับที่2ดาวแล้วกันคือจุดคุ้มมันอยู่ที่1ดาวนะครับก็คือเวท1ดาว2ใบแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับมั่นใจแล้วว่าจะเล่นสายเวทแบบยาวๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำเวทเป็น2ดาวเลเวล15ได้นะครับแล้วก็จะเป็น Baby Desert Wolf เนาะส่วนของโล่เนี่ยนะครับพยายามทำอาร์กอสไปเลยนะครับ3ดาวนะครับมันไม่ได้ดึงยากแล้วก็การไม่ได้ราคาแพงมากนะครับก็จะได้อินบวก3เนาะนะครับอันนี้ผมก็ยังทำไม่เสร็จนะครับสิ่งที่มันจะได้มาแล้วสำคัญมากเหมือนกันก็คือเป็นในเรื่องของค่า MDEF กับ PDEF แล้วก็เลือดนะครับมันให้เลือดเยอะให้เกราะด้วยนะครับจะทำให้เรานะครับสามารถยืนบอสได้เนาะถัดมาเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของนิสัยของเมาส์นะครับพยายามเน้นไปที่ Brave กับ Charisma ให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนของ Equip นะครับอันนี้ Equip ผมแนะนำว่าให้อัพตามที่คุณเล่น PVP แล้วกันถ้าเกิดว่าคุณเล่น PVP ก็เป็น2อันบนนะครับเป็นแค่2อันบนเท่านั้นพอเนาะอื่นๆก็ยังไม่ต้องนะครับเดี๋ยวไปหาจากการ์ดเอาถัดมาในส่วนของขนนกเนาะคือวันนี้ที่ผมอ่านนะครับก็คือจะเป็นเลเวล99แล้วนะครับก็จะมีขนนกอันใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเนาะแต่พยายามเฉลี่ยแล้วกันนะครับที่ผมเล่นนะคือผมจะพยายามเฉลี่ยเพื่อที่จะให้ได้ค่าเจาะที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็มีค่า PVE กับค่าMDK นะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของขนกลางเนาะนะผมจะเน้นเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเน้นไว้เป็นที่เลเวล5นะครับแล้วก็ถ้าเป็นขนกลางเนี่ยนะก็จะทำเยอะหน่อยนะครับซึ่งจะไม่ได้ทำช่องที่มันเป็นช่องป้องกันอย่างพวกนั้นน่าจะทำไว้แค่3นะครับเพราะว่าเศษมันถึกอยู่นะครับก็จะทำไว้อันเนี้ยเพื่อเอาค่าเจาะนะครับแล้วก็ขนเล็กเนี่ยนะครับเอาค่าเจาะเนาะนะครับเน้นไปที่ขนแดงเพื่อเอาค่าเจาะเลยนะฮะ
แล้วก็มันจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือตัวหมึกดำตัวนี้เนาะเวลาที่เขาตีนะครับเขาจะเพิ่มวินสกิลดาเมจเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าคือต้องบอกตามตรงว่าบอสข้างนอกอะตัวที่มันโบเป็นธาตุลมแล้วมันต้องเป็นธาตุน้ำเนาะคือมันจะมีแค่ตัวบอสชาเลนจ์นะครับที่เป็นบอสจาก TLC ตัวนี้นะครับที่เป็นธาตุน้ำนะครับขนาดใหญ่แล้วก็เป็นบรูทเนาะมันก็เลยต้องเรียกว่าบอสข้างนอกอ่ะมันไม่ได้มีนะครับมันอาจจะมาใช้แค่ข้างในดันอย่างเดียวนะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็เลยจะโบออกฮิโร่ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาน่าจะโบเป็นออกฮิโร่กันนะครับเผื่อที่จะได้เทียบกันได้เนาะดาเมจตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพอร์เซกนะครับเพอร์เซกก็ติ๊กตรงนี้นะฮะอย่าลืมนะครับว่าข้างนอกเนี่ยนะครับคุณสามารถกดสกิลวันนี้ได้ตลอดเวลานะครับคือสกิลโล่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 900,000 นะครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะเพราะมันไม่ได้แรงที่สุดนะครับเป็นเศษไม่ใช่อาชีพที่ล่าบอสดีที่สุดนะครับคือถ้าเกิดว่าอยากจะล่าบอสหรือว่าแบกดันอะไรเงี้ยแนะนำไปเล่นอัลเคมิสไบโอเคมิสนะครับหรือว่าแบบพวกพ่อค้าอะไรเงี้ยเนาะอาจจะเป็นหรือไม่ก็เป็นโลกนะครับแต่ว่าในส่วนของคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพยายามจะบอกเทคนิคนะครับที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะไม่ต้องสวิตช์อาชีพไปล่าบอสอะไรเงี้ยสามารถที่จะเล่นอาชีพเดียวก็คือเป็นเศษลงทั้ง PVP นะครับลงดันนะครับอะไรต่างๆเนาะซึ่งผมก็สามารถที่จะเอาไปลงแมวอะไรได้อะข้อดีคือเวลากดเนี่ยมันถึกมากนะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับแล้วก็สามารถยืนจ่ายสกิลได้เรื่อยๆนะครับโอเคในส่วนของคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยนะครับยังไงฝากกดไลค์ซับสไครต์แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ